หลายคนคงเคยเห็นเส้นทางเครื่องบินที่ดูแบบโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งทุกครั้งที่มีวิดีโอโชว์เส้นทางการบินแบบนี้นะครับก็มักจะมีคนมาคอมเมนต์ถามกันตลอดเลยว่าอ้าวเครื่องบินมันจะบินอ้อมทำไมไม่บินตรงๆไปเลยล่ะจะได้ถึงเร็วขึ้นไม่เปลืองน้ำมันผมเลยอยากทำคลิปนี้มาอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งอธิบายง่ายๆสุดเลยก็คืออันนี้แหละคือการบินเส้นตรงของเขาแต่เหตุผลที่มันโชว์เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับก็เพราะว่าโลกของเรานั้นกลมและเราไม่สามารถเอาโลกกลมๆมาแสดงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกติได้ทำให้เวลาเราดูแผนที่โลกแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นเราจะต้องทำการยืดตัวกลมๆนี้ออกมาซึ่งปกติที่ด้านบนของโลกนะครับที่เป็นขั้วโลกเหนือจะมีระยะทางที่สั้นกว่าแต่พอกางออกมาเป็นแผ่นมันเลยออกมาเป็นรูปแบบนี้และถ้าผมเอาเส้นทางนี้นะครับมาโชว์บนรูปโลกจริงๆนั้นเราก็จะเห็นแบบนี้ได้เลยว่ามันเป็นเส้นตรงจริงๆจะมีเลี้ยวไปมาเล็กน้อยตามความเหมาะสมเฉยๆแต่ถ้าเราวาดออกมาบนแผ่นกระดาษนะครับมันก็เลยดูเหมือนเป็นการอ้อมโลก